4. สัญญาณหิวรวงและวิธีแก้ไขสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากลดน้ำหนักคือน้ำหนักส่วนสูงนะคะหิวรวงเป็นความหิวที่เกิดจากอารมณ์เครียดสัญญาณ 1อยู่ๆก็หิวขึ้นมาฉับพลันสัญญาณ 2อยากกินอาหารเฉพาะอย่างเช่นไอศครีมสัญญาณ 3เมื่อกินแล้วหยุดยากสัญญาณ 4รู้สึกผิดกับตัวเองหลังกิน How to แก้ไข 1. แยกให้ได้ก่อนว่าหิวนี้หิวจริงหรือแค่หิวเพราะเครียด 2. หากิจกรรมคลายเครียดที่ไม่ใช่การกิน 3. ออกกำลังขยับร่างกายลดอาการหิวรวงได้ 4. กินเป็นอาหารทดแทนที่ดีต่อสุขภาพเช่นผลไม้แทนขนมหวานค่ะ